นะครับตอนนี้เรามาดู CAT 320 GC นะครับ Next Gen กันต่อนะครับเมื่อกี้ผมถ่ายตัวเวโก้เลยครับให้ดูนะครับเมื่อกี้ครับให้กับ FC นะครับบอกว่าถ่ายใกล้หน่อยได้ไหมครับผมว่าได้นะครับนี่ผมถ่ายใกล้ให้ดูแล้วนะครับเอาครับมาฟังเสียงครับโอ้โหเสียงชอบมากเลยนะครับ CAT 320นะครับไม่เหมือนของรุ่นก่อนๆนะครับอืมโอ้เอานิ่มดีนะครับฟังครับโอ้โหไฟเต็มเลยนะครับอันนี้ก็วิกเตอร์นะครับรถร่วมเหมือนกันนะครับวิกเตอร์500นะครับ3 cc นะครับแล้วก็ไม้เลยครับอีกคันหนึ่งนะครับไฟเต็มครับสุดเลยโอเคนะครับนี่ก็วิ่งเป็นเที่ยวนะครับนับเที่ยวนะครับก็ได้เท่าไหร่ก็คูณกันไปครับตังค์ครับที่นับค่าจ้างนะครับ10 ล้อนะครับโอเคครับวันนี้ก็พาบูมยาวนะครับรุ่น6มานะครับลงที่ตรงนี้นะครับเพิ่งซ่อมเสร็จนะครับแล้วก็เอามาลงหน้างานตรงนี้ครับไปปรับแต่งสโลปอยู่ฝั่งนู้นนะครับที่ผมมาไม่ทันนะครับเขาก็หยุดก่อนครับโชเฟอร์ก็สวนทางกับผมไปเมื่อกี้ครับสายแบกบอกแล้วนะครับสายแบกทุกคันนะครับในบ่อนี้นะครับพีแคทน่าจะตักเยอะกว่าโกเบโก้อีกสักอีกครับของเมื่อกี้นะครับโอเคนะครับให้สัญญาณแต่ครับขึ้นมากินเนื้อที่นะครับทางวิ่งนิดนึงเลยนะครับโอเคแล้วก็รถของบริษัทก็มานะครับซับธนกิจนะครับ360นะครับ FX นะครับนี่ก็เอาดินมาวางไว้ฝั่งนี้นะครับแล้วก็พิโกนะครับตักใส่ฮีโน่นะครับ3 cc นะครับครับเลยหาพื้นที่นั่งก่อนนะครับครับง้างเลยนะครับเดี๋ยวผมจะไปอยู่ฝั่งนู้นนะครับฝั่งนู้น
พี่แคทของเราตักไวกว่านะครับโปรเบลโก้นะครับก็เต็มแล้วนะครับพี่โกครับให้สัญญาณแต่แล้วครับเมื่อกี้นะครับมันก็ใกล้เต็มแล้วเหมือนกันนะครับรวมฝนตลบเลยนะครับเดี๋ยววันเสาร์นะครับเราจะไปที่ลูกรังกันนะครับถ้ามีโอกาสนะครับจะไปชมดูซานกันนะครับอย่าลืมกดไลค์นะครับกดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับถ้าชอบคลิปนี้นะครับพี่ร็อกมาอีกแล้วนะครับพี่ร็อกครับหน้าโหดครับโอ้ยไล่เลยนะครับน่าจะอีกตักหนึ่งได้นะครับตักสุดท้ายนะครับเอาอย่างนี้ครับแถมให้อีกหนึ่งนะครับสายแบกต้องแถมนะครับต้องมีแถมนะครับสายแบกโอ้โหโอเคดูครับโอเคนะครับเดี๋ยวเราจะไปอยู่ที่เนินกันนะครับดูสายแบกแต่ละคันปีนนะครับว่าใครเป็นยังไงกันบ้างครับอย่าลืมกดไลค์นะครับกดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับโอเคนะครับ